สวัสดีครับวันนี้จะมาดูแอมป์ Kustom Defender 5นะครับอันนี้เป็นตัวที่ผมโมดิฟายนะครับแอมป์เดิมเนี่ยจะมีแค่วอลลุ่มตัวเดียวเองนะครับอันนี้ผมโมให้มันมีเกนมีมาสเตอร์มีแล้วก็มี EQ มีเบสมิดเดิลทริเบิลแล้วก็พรีเซนต์นะครับแล้วก็แอมป์จะมี2โหมดนะครับมีโหมดคลีนกับโหมดบลูส์นะครับอันนี้เป็นโหมดคลีนนะครับลองเซตทุกอย่างไว้ที่ตรงกลางมาฟังเสียงผมใช้ Gibson LP Studio นะครับเริ่มจากพิกอัพตัวเน็กก่อนนะครับแก๊สผสมนะครับตัวบริดอันนี้ผมเลือกไว้ที่แกะกลางนะครับเปียกเดี๋ยวมาลองฟัง EQ ดูนะตอนนี้เป็นโหมดคลีนอยู่ถ้าเราเพิ่มปุ่มเกนเนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นวอลลุ่มของภาคฟรีของอันแรกนะครับส่วนมาสเตอร์ก็จะเหมือนเป็นวอลลุ่มของภาคฟรีอันที่2นะครับถ้าเราเร่งตรงเกนนะครับเราจะได้เนื้อเสียงย่าโลที่แน่นขึ้นนะครับอันนี้ต้องไปหาบาลานซ์กันเองว่าแต่ละคนชอบตรงจุดไหนนะครับทีนี้เรามาดูหมดที่เป็นโหมดบลูส์นะครับโหมดบลูส์เนี่ยโหมดบลูส์นะครับเวลาเป็นโหมดบลูส์เนี่ยเบสมิดเดิลแล้วก็ทริเบิลเนี่ยจะบายพาสออกไปหมดเลยจะไม่มีผลนะครับกับการปรับแล้วก็เสียงก็จะค่อนข้างดังนะครับต้องอัดต้องเบามาสเตอร์หน่อยThank you.
ทีนี้เดี๋ยวมาดูเวลาใช้ก้อนเสียงแตกพ่วงเข้าไปบ้างนะครับผมใช้บอสซูเปอร์โอเวอร์ไดร์นะครับเซตติ้งไว้ประมาณนี้นะครับเป็นการใช้โอเวอร์ไดร์บูทแตกตู้นั่นเองนะ